สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ My Food Story EP ที่ 7 กันแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาทำพาสต้าผัดเบคอนกันค่ะ เดี๋ยวพามาดูส่วนผสมกันนะคะ ซอสมะเขือเทศที่เหลืออยู่ในตู้เย็น หัวหอมใหญ่ ไข่ไก่ แครอท อันนี้ก็เหลือมาจากยำวุ้นเส้นวันก่อน ขึ้นช่ายดูไม่เข้ากันแต่ก็ใส่ได้นะ ผักสลัดเหลืออยู่ครึ่งถุง ส่วนเบคอนอันนี้ไปซื้อมาเพิ่มค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้พาสต้าวันนี้เราใช้ทิวเวอรี่เบอร์ 17 นะคะ มาเริ่มเตรียมกันเลยนะคะ มาหั่นแครอทกัน ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะหั่นยังไงดี สุดท้ายก็หั่นเฉียงธรรมดานี่แหละค่ะ ต่อไปก็มาหั่นหัวหอมกันค่ะ เราใช้แค่ครึ่งลูกพอเพราะว่าไม่ได้ผัดเยอะนะคะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนขึ้นช่ายก็มาตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะ เย้เตรียมผักเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเตรียมอย่างสุดท้ายกันค่ะ เอาเบคอนออกมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องหั่นให้บางมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเบคอนสไลด์ เดี๋ยวพอหั่นบางมากเวลาเอาไปผัดแล้วมันจะเละค่ะ ถ้าใครอยากได้รสสัมผัสเยอะก็หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือต้มเส้นพาสต้าก่อนนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็น้ำมันเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่เวลาต้มจะได้เส้นไม่ติดกันนะคะ จากนั้นก็ใส่เส้นพาสต้าลงไปนะคะ เราน่าจะใช้อยู่ประมาณ 150-200 กรัมได้ค่ะ แล้วก็ปิดฝารอจนเส้นสุกค่ะสำหรับเวลาต้มเราใช้อยู่ประมาณ 6 หรือ 7 นาทีได้ค่ะ แล้วก็จะเช็คด้วยการจับดูว่าเส้นนิ่มหรือยัง ถ้าเกิดโอเคแล้วเราก็จะตักเส้นไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ หรือว่าใครจะแช่น้ำปกติก็ได้แต่ว่าให้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆเพื่อให้เส้นเย็นนะคะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะเอาเบคอนใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ผัดจนน้ำมันออกมานะคะผัดเบคอนจนสุกแต่เราจะไม่ชอบให้มันกรอบมากค่ะเบคอนสุกเป็นที่พอใจแล้วค่ะเรามีใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีกนิดหน่อยจากนั้นก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดค่ะแล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะผัดให้ผักสุกเลยนะคะพอผักสุกแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะแล้วก็ผัดไข่กับผักให้เข้ากันแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศใส่เกลือป่นเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเหมือนเดิมนะคะค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆชิมปรุงรสไปเรื่อยๆค่ะถ้าแห้งไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะสรุปเราก็ใช้ซอสมะเขือเทศจนหมดขวดนั้นไปเลยค่ะผัดเครื่องได้รสชาติที่พอใจแล้วก็ใส่เส้นพาสต้าลงไปผัดให้เข้ากันได้เลยค่ะเย้เสร็จแล้วปิดไฟแล้วก็โรยขึ้นช่ายเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะน่าทานมากเลยค่ะเป็นเมนูที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีแนะนำเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เราจะหาเมนูผัดพาสต้าแบบอื่นๆเนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆกันอีกค่ะถ้าชอบเมนูนี้ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามเมนูต่อๆไปของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่จบเราลืมบางอย่างไป
เราลืมใส่ผักสลัดลงไปค่ะโถน้องผักสลัดผู้น่าสงสาร ก็คลุกตอนนี้เลยละกันนะคะ เพราะว่ายังร้อนๆอยู่ เป็นอันจบปิ้งแฮปปี้เอนดิ้งแล้วค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบายค่ะ